ครับสวัสดีค่ะวันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปโรงพยาบาลค่ะไปทำไมโรงพยาบาล มีญาติอยู่โรงพยาบาลนะไปทำไมเร็วไปหาหมอค่ะเป็นไรถึงไปหาหมอเป็นไข้ลุงเที่ยวลงไปแล้วครับ2 แม่ลูกไปหาหมอพี่น้องขาดเปลี่ยนฝนตกโอ้โล่เป็นตัวเลยเหนียวไปแล้วครับพี่น้อง2 แม่ลูกนั่งไว้บนขาเลยไปไหนชมพูกับ2 ชิ้นอย่างละอันอะไรนะชมพูกับสีม่วงจ้ะ กินหมดป่ะกินไม่หมดนะ เฮ้ยพอได้รองเท้าใหม่เพื่อนๆก็อิจฉาหนูเลย อืมฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อะไร อันนี้คือ ขนม แค วะ ลรี่ ขนมวะ yes แคนดี้ กำลังกลับพี่น้องนั่งรถเมล์กลับขาไปแท็กซี่ขากลับนั่งรถเมล์ต้องเมล์แล้วก็2 แถวนำพี่น้องจะไปลงแล้วก็ต่อ2 แถวอีกเข้าบ้านหิวยัง ดูแคนดี้
นกับสิตกพี่น้องเอ้ยพายุเขาอยู่เขากินเลยเหรอให้รอให้ถึงบ้านก่อนนะ ไม่รอขนาดนี้ เอาครับพี่น้องครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ เอานะครับพี่น้องครับ ดูขนมที่ซื้อจากร้านสวยๆนะครับ ตอนนี้เละ เละตุ้มเป๊ะ กินเร็วๆเดี๋ยวรถมานะเร็วๆรถมานะ อร่อยไหมอร่อยเหรอ แล้วแต่รถก็ กลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ หมดแล้ว ไปสนุกไหมไปเที่ยวมาน่ะ สนุก อ่ะเที่ยวไหนอ่ะ ไปเที่ยวบิ๊กซี พิกซีไหนไปโรงพยาบาลได้เหรอ โอ้ยลมเย็นดีจังเลย โอ้โหเดี๋ยวฝนจะตกฝนจะตก แล้วแล้วก็ฝน สวยอ่ะ กาโลกมันอะสวย ลองใส่ดิ พอดีไหม มาแต่หาหมอพี่น้อง หาหมอมา ว้า แบบ ว แวะตลาด ตลาดบางประกอบซื้อรองเท้าใหม่ให้ เฮ้ยสวยอ๋อว่ายอดสวยเลย พอดีนะ yes BR โอ้ยอ่อนลาย สวยอ่ะมันสวยที่สุดเท่าที่หนูเคยเกิดแล้วก็มาเห็นมาเลยไม่พ่อมีสโนว์แมนตรงนี้สโนว์แมนจมูกไคลอด สวัสดีบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย